สวัสดีครับในลำดับถัดไปก็จะเป็นการทำหน้าปกของตัวแบบนะครับอันดับแรกก็ทำการเลือกรูปด้านมา1ด้านนะครับเพื่อทำเป็นหน้าปกในที่นี้ก็จะเลือกเป็นรูปด้าน1ที่เป็นรูปด้านหน้านะครับก็ทำการครอบมานะครับรวมถึงในส่วนของเส้นที่บอกพื้นด้วยนะครับทำการ Copy ครับเราจะใช้คำสั่ง CO ครับ Space Bar 1 ครั้งคลิกแล้วก็ลากมาที่ในส่วนของแผ่นที่เป็นหน้าปกนะครับทีนี้ในส่วนของสัญลักษณ์หน้าต่างสัญลักษณ์ของผนังนะครับเราก็จะลบทิ้งออกไปก่อนครับในส่วนของรูปด้านเราก็จะไม่ได้ใช้สัญลักษณ์บอกตัวเลขพวกนี้นะครับหรือว่าใครจะทิ้งไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่ากันหลังจากที่ทำการลบเสร็จแล้วเราก็ทำการขยายสเกลนิดนึงนะครับใช้คำสั่ง SC เคาะ1ครั้งแล้วก็คลิกที่จุดอ้างอิงจากนั้นพิมพ์2นะครับเพื่อเป็นการขยายในส่วนของรูปด้านให้ใหญ่ขึ้นเป็น2เท่านะครับหลังจากที่เรา move มาไว้ตรงกลางแล้วเราก็จะมาใส่ต้นไม้นิดนึงนะครับไปที่ library แล้วก็เมนู trees ครับก็เลือกต้นไม้มาทำการตกแต่งในส่วนของรูปหน้าปกของเราสักเล็กน้อยนะครับหลังจากที่เลือกต้นไม้ได้แล้วนะครับก็ให้กดโอเคลงไปครับจากนั้นก็วางลงไปนะครับก็ลดขนาดของต้นไม้ลงนิดนึงนะครับ SC แล้วก็เคาะ Space Bar 1 ครั้งคลิกจุดอ้างอิงแล้วก็พิมพ์สเกลที่ต้องการนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะใส่ต้นไม้อีกต้นหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อให้เกิดความแตกต่างแล้วก็เป็นการตกแต่งเท่านั้นนะครับหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ตามสะดวกนี่ก็จะเลือกเป็นในส่วนของไม้พุ่มนะครับแล้วก็กดโอเคแล้วก็วางลงไปนะครับก็จะเห็นได้ว่าเล็กมากนะครับก็ใช้คำสั่ง CO เหมือนเดิมครับ Copy ครับแล้วก็วางลงไปนะครับสัก 3-4 อันนะฮะกด CO แล้วก็ Space Bar 1 ครั้งคลิกจุดอ้างอิงแล้วก็ลากไปทางขวาจากนั้นก็คลิกอีก1ครั้งนะครับกด Scale SC Space Bar 1 ครั้งแล้วก็คลิกที่จุดอ้างอิงแล้วก็เพิ่มขนาดลงไปนะครับในส่วนของการ move ก็กดตัว M แล้วก็ move ซ้าย move ขวานะครับเลือกตำแหน่งที่คิดว่าเหมาะสมแล้วก็ดูสวยงามนะครับเป็นรูปแบบไม่ตายตัวนะครับแล้วแต่จะจัดวางครับต่อมาก็จะเพิ่มต้นไม้อีกสักต้นหนึ่งนะครับเป็นไม้ยืนต้นเอาไว้ในพื้นหลังของไม้พุ่มนะครับก็เลือกมา1ต้นครับแล้วก็ลงมาวางเอาไว้นะครับหลังจากที่เราทำการตกแต่งในส่วนของรูปด้านเสร็จแล้วนะครับก็ในส่วนถัดมาเราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวหนังสือนะครับที่เป็นบอกชื่อโครงการต่างๆนะครับเราก็จะทำการ Copy ในส่วนของตัวหนังสือเราก๊อปมาจากตรงส่วนของหน้าสารบัญแบบก็ได้นะครับก็ทำการกด CO ครับ Copy แล้วก็คลิก1ครั้งแล้วก็เอามาวางไว้นะครับทำการขยายตัวหนังสือครับ SC ครับเป็น2เท่าหรือว่า 1.5 เท่าก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นแบบขออนุญาตครับแบบขออนุญาตก่อสร้างจากนั้นทำการ move ครับมาไว้ทางด้านขวามือเล็กน้อยครับให้กะว่ามันตรงกับขอบของผนังพอดีเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับแล้วก็ Copy ลงมาครับบรรทัดที่2ก็จะเป็นในส่วนของข้อความเจ้าของอาคารนะครับก็พิมพ์เป็นเจ้าของแล้วก็ชื่อของเจ้าของอาคารได้เลยนะครับก็ในที่นี้ก็จะใส่เป็นคุณจุดๆเอาไว้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับก็ทำการ move ให้ตัวหนังสือนะครับตรงกับขอบของตัวหนังสือด้านบนนะครับแล้วก็ทำการ Copy ลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับเปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสถานที่ก่อสร้างนะครับก็เป็นที่อยู่ก็คือเลขที่โฉนดสถานที่ตำบลจังหวัดนะครับให้ครบถ้วนนะครับก็ทำการลากเข้าไปที่จุดอ้างอิงของในส่วนของจุดอ้างอิงของตัวหนังสือจากแถวบนนะครับเพื่อให้ตัวหนังสือนั้นตรงกันนะครับในส่วนของบรรทัดที่4นะครับก็สำหรับที่พื้นที่ก่อสร้างที่เป็นยังไม่มีเลขที่บ้านนะครับเราก็จะใส่เป็นเลขที่โฉนดนะครับแต่ว่าในกรณีที่สร้างบนพื้นที่ที่มีอาคารเก่าอยู่แล้วแล้วก็มีเลขที่บ้านแล้วเราก็จะใส่เป็นเลขที่บ้านลงไปในนี้ได้เลยนะครับในส่วนของรูปแบบของตัวหนังสือนะครับเราก็สามารถจัดให้เป็นตัวชิดซ้ายได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ในส่วนของตัวหนังสือ text เราเป็นแบบจัดแบบกึ่งกลางนะครับก็คือกด Ctrl 1ขึ้นมาแล้วก็เลือกให้เป็นชิดซ้ายนะครับเวลาเราแก้ไขตัวหนังสือจะได้ไม่ต้องมาเลื่อนทุกครั้งนะครับทีนี้พอก๊อปไปที่แถวที่5แล้วนะครับถ้าเราจัดตัวหนังสือให้มันชิดซ้ายแล้วเวลาเราแก้ไขตัวหนังสือก็จะเป็นการชิดซ้ายโดยที่เราไม่ต้องมา move อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราแก้ไขตัวหนังสือแล้วนะครับต่อไปก็ใส่เป็นหลังจากโฉนดเลขที่แล้วก็ใส่เป็นหมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ
ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลเบื้องต้นของตัวอาคารของเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็หน้าปกของเราก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับพร้อมการใช้งานได้แล้วนะครับก็กดเซฟแล้วก็พบกันในตอนถัดไปครับขอบคุณครับ